วิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรู้สึกความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้นำองค์ความรู้สู่การบูรณาการเพื่อที่จะนำไปสู่ประโยชน์ทางด้านการแพทย์อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันอันหนึ่งที่ผ่านสมาร์ทโฟนเป็นความร่วมมือระหว่างคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่าลังแคร์นะครับผมจะเป็นแอปพลิเคชันที่มีประสิทธิภาพในการวัดประสิทธิภาพการทำงานของปอดนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในภาวะปัจจุบันนี้มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับผมซึ่งเครื่องมือนี้น่าจะมีประโยชน์ในการที่จะนำไปใช้สำหรับไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนที่มีโรคปอดใดๆก็ตามเพื่อจะเป็นการประเมินเบื้องต้นของการทำงานของปอดรวมทั้งมีการตรวจติดตามว่าการทำงานของปอดนั้นมีแนวโน้มจะเป็นเช่นไรครับก็เราคิดถึงโรคหืดนะครับซึ่งโรคหืดเนี่ยก็เป็นโรคที่พบบ่อยในประชากรไทยนะครับพบได้ถึง 7%ซึ่งความรุนแรงก็มีตั้งแต่น้อยไปถึงมากนะครับในกลุ่มที่เป็นมากเนี่ยอาการจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือมีไอมีหายใจมีเสียงวีดนะครับคนไข้ก็มักจะมารักษากับเราอยู่แต่ในกลุ่มที่เป็นน้อยเนี่ยนะฮะมักจะบางทีก็ไม่ทราบนะครับว่าตัวเองเป็นหืดครับหรือว่าหลายรายก็จะมีอาการคือมันเป็นธรรมชาติของหืดที่จะเป็นมากบ้างน้อยบ้างแล้วตอนช่วงที่เป็นน้อยเนี่ยฮะเป็นช่วงที่มีปัญหาเพราะว่าคนไข้ก็จะชะล่าใจว่าตัวเองหายแล้วคิดว่าตัวเองหายเป็นปกติแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีความไวของหลอดลมที่เร็วกว่าปกติอยู่ทีนี้เมื่อคนไข้กลุ่มนี้นะครับเมื่อไปเจอฝุ่นควันนะครับเช่นสมมติตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่ก็คือ PM 2.5 นะครับหรือว่าการติดเชื้อไข้หวัดอะไรเนี่ยก็จะทำให้หืดกำเริบเพราะหลอดลมเนี่ยไวอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วมีสิ่งกระตุ้นปุ๊บก็จะมีอาการรุนแรงขึ้นได้เขาก็มีข้อมูลนะครับว่าก่อนที่คนไข้จะมาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยคือก่อนจะมีอาการหนักมากเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอาการแย่ลงละก่อนหน้านั้นสัก 4-5 วันแต่คนไข้กลุ่มนี้ก็ยังมีความอาจจะเป็นความชินก็ได้ครับเนื่องจากเป็นหืดมานานก็จะเคยชินกับโรคหืดก็จะแบบไม่ค่อยตื่นกังวลนักที่จะมาโรงพยาบาลนะครับหรือบางรายก็ใช้ยาหายใจลดลมแบบที่บรรเทาอาการไปก่อนนะครับแล้วก็อาการก็ดีขึ้นชั่วคราวก็ไปโรงพยาบาลช้าหลักการใช้งานของแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นหลักการง่ายๆนะคะก็คือว่าเวลาเราจะเป่าเนี่ยนะคะเราก็พูดง่ายๆเราเป่าใส่ตัว small talk มันก็จะเป็นคลื่นเสียงเข้าไปแล้วเราก็จะทำการแปลงคลื่นเสียงด้วยสูตรที่เราคิดค้นขึ้นนะคะให้เป็นค่าเทียบเท่ากับวอลลุ่มของปอดนะคะพอเราแปลงตัวค่านี้ให้เป็นวอลลุ่มของปอดแล้วเราก็จะเอาค่าเนี่ยไปเทียบกับค่ามาตรฐานนะซึ่งได้ค่ามาตรฐานทางการแพทย์มาจากท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์กมลแก้วกิตินรงค์นะคะท่านเป็นแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลจุฬานะดูแลทางด้านโรคปอดโดยเฉพาะท่านก็เป็นอาจารย์แพทย์ที่ช่วยร่วมกันในการพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะการคำนวณเนี่ยนะเราใช้หลักการทางสถิตินะซึ่งเราทดสอบนะหลายครั้งและหลายรอบและกลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยก็มีทั้งเป็นคนปกติแล้วก็มีผู้ป่วยบางคนที่ให้ความร่วมมือด้วยนะเราก็มาลองทดสอบความแม่นยำซึ่งความแม่นยำตอนที่เราทดสอบเนี่ยเราได้ถึง 90% นะคะของการทดสอบวอลลุ่มปอดที่เราวัดเมื่อเทียบกับตัว peak flow meter นะคะคือพูดง่ายๆว่าเครื่องที่เป่าด้วย small talk กับค่าที่เป่าด้วย peak flow เนี่ยนะเรียกว่าใกล้เคียงกันหรือเท่ากันเลยสวัสดีค่ะดร.เชอรี่จะมาสอนวิธีการเป่าลมผ่านสมาร์ทโฟนสำหรับแอปพลิเคชันลังแคร์นะคะวิธีการเป่าเราต้องเป่าเข้าไปในรูนี้ค่ะช่องล่างที่เป็นช่องไมโครโฟนของมือถือทีนี้เราก็จะกดนะคะเราก็แค่กดเริ่มต้นการทดสอบค่ะแล้วเราก็มาเริ่มต้นการทดสอบนับ3 2 1เป่าให้เต็มแรงนะคะเริ่มต้นครั้งที่2และครั้งที่3นะคะผลที่ได้นะคะได้482
ขอให้สนุกสนานในการตรวจสอบปอดนะคะ สวัสดีค่ะ ผมคิดว่าเครื่องมือเนี่ยจะมีประโยชน์มากเพราะว่าประการที่1นะครับมันสามารถทำให้เขาประเมินสภาพหลอดลมของตัวเองได้นะครับโดยที่เขาอาจจะรู้เลยว่าสมมุติเขามีอาการเริ่มจะไม่ดีแล้วเริ่มเป็นหวัดแล้วรู้สึกว่าความจุปอดหรือการที่มีหลอดลมตีบเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือว่าอันที่2ก็คืออาจจะช่วยในแง่ของเนื่องจากมันมีเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มีมือถือนะฮะมันก็ไม่ได้จะต้องพกเครื่องมืออะไรพิเศษเพราะเราพกมือถือกันทุกคนทุกวันอยู่แล้วนะครับมันก็สามารถใช้ได้สะดวกแล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์